ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ พยากรณ์อากาศวันนี้ด่วนล่าสุดขณะนี้หย่อมความกดอากาศต่ำทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดิเปรสชันบริเวณทะเลฝั่งอันดามันพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาคาดการณ์พยากรณ์อากาศแจ้งแต่ในด้านของพื้นที่ฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ภาคใต้ รวมถึงฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบนและในด้านของกลุ่มฝนที่จะเริ่มเข้ามาอีกครั้งตั้งแต่ 25 ตุลาคมเป็นต้นไปรวมถึงการพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนอีก 7 วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับซึ่งนะครับล่าสุดในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำในขณะนี้หย่อม 92B ที่อยู่บริเวณทะเลฝั่งอันดามันได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดิเปรสชันแล้วนะครับซึ่งลักษณะของการเคลื่อนตัวจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือนะครับและหลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศบังคลาเทศก็จะเปลี่ยนทิศทางเป็นเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแทนนะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับหลังจากเคลื่อนตัวออกห่างพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ฝนฟ้าคะนองก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับแต่ในช่วงนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนบริเวณพื้นที่ของบริเวณภาคใต้อันเนื่องมาจากร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนกลางซึ่งนะครับในช่วงนี้ในด้านของมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลง 23-24 ตุลาคมดังนั้นลมตะวันออกจึงสามารถพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงตะวันออกได้ทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้เล็กน้อยบางพื้นที่จากนั้น 25 ตุลาคมจนถึง 27 ตุลาคมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงมีกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอีกครั้งบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงที่ 25 จนถึง 27 ตุลาคมจากนั้น 28-29 ตุลาคมความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ประเทศไทยทางตอนบนจะเริ่มมีฝนลดลงและอุณหภูมิจะลดลงลมกระโชกแรงและอากาศจะเริ่มเย็นลงอีกครั้งนะครับอุณหภูมิจะเริ่มลดลงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนและลมกระโชกแรงจะเข้ามาก่อนส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงในระยะต่อไปนะครับส่วนภาคใต้คลื่นลมมีกำลังปานกลางคลื่นสูง 1-2 เมตรทะเลอันดามันบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับซึ่งภาคเหนือจะมีฝนเล็กน้อยเข้ามาบางพื้นที่และมีอากาศเย็นรวมถึงมีหมอกเข้ามานะครับจากนั้น 24-25 ตุลาคมอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าตลอดทั้งช่วงจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเล็กน้อยจากนั้น 26-28 ตุลาคมจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าและจะมีฝนเพิ่มขึ้น 10-30% ของพื้นที่จากนั้น 29 ตุลาคมจะมีอากาศเย็นและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงนี้ 23 จนถึง 24 ตุลาคมจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่และจะมีอากาศเย็นแต่จะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าจากมวลอากาศเย็นที่จะอ่อนกำลังลงนะครับและยังคงมีลมกระโชกแรงเข้ามาบางพื้นที่จากในด้านของพายุที่อ่อนกำลังลงในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกจากนั้น 24 ตุลาคมยังคงมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วน 25-27 ตุลาคมจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าและจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ 20-40% ของพื้นที่จากนั้น 28-29 ตุลาคมอากาศจะเย็นลงและลมกระโชกแรงอีกครั้งอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลางในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยส่วนมากเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างและจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับในวันพรุ่งนี้ซึ่ง 23-25 ตุลาคมและ 28 ตุลาคมภาคกลางจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนและมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วน 26-27 ตุลาคมจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 20-40% ของพื้นที่จากนั้น 29 ตุลาคมอากาศจะเย็นลงในตอนเช้าและจะมีลมกระโชกแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส
ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่และจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าทะเลคลื่นต่ำกว่า1เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตรส่วนในด้านของการคาดการณ์7วันล่วงหน้า 23-25 ตุลาคมภาคตะวันออกจะมีเมฆบางส่วนจะมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วน26ตุลาคมจนถึง27ตุลาคมจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 20-40% ของพื้นที่หลังจากนั้น 29 ตุลาคมอากาศจะเย็นลงและมีลมกระโชกแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่และจะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้านะครับในช่วงนี้นะครับ 23-25 ตุลาคมและ 28 ตุลาคมจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนจะมีหมอกในตอนเช้าและจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่จากนั้น 26 ตุลาคมจนถึง 27 ตุลาคมจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 20-40% ของพื้นที่จากนั้น 29 ตุลาคมอากาศจะเย็นในตอนเช้ากับจะมีลมกระโชกแรงและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาทะเลคลื่นสูง1เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า1เมตรส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนในอีก7วันล่วงหน้าภาคใต้ฝั่งตะวันออกตลอดทั้งช่วงจะมีฝน 60-70% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ทะเลคลื่นสูง1เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า1เมตรส่วนฝั่งตะวันตกนะครับในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนการคาดการณ์ฝนในอีก7วันล่วงหน้าตลอดทั้งช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตกเกณฑ์ของฝนอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วน 24-29 ตุลาคมทะเลคลื่นสูง1เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับดังนั้นนะครับในช่วงนี้พื้นที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบนทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล23จนถึง24ตุลาคมมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนจึงทำให้มีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่จากลมตะวันออกที่พัดเข้ามาปกคลุมจากนั้น25จนถึง27ตุลาคมความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนนะครับจึงทำให้ลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นจากนั้นในช่วงวันที่ 28-29 ตุลาคมความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่เข้ามาปกคลุมจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมทะเลจีนใต้และประเทศไทยทางตอนบนทำให้อุณหภูมิลดลงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ